星期六的下午，待在家里有些热，所以我们就去参加热气球节。热气球在离帕塔亚大概42公里的帕塔纳高尔夫球场。傍晚凉风习习，很是舒服。参加活动的人还真不少。人们来到这里就是吃点美食，吹吹凉风，看看泰国居家的男人，挺不错的啊。快条。韭菜麻辣。ต้องสั่งปีมาแล้วหรืออีกปีนึงต้องสั่งปีมาแล้ว哇，人家的狗啊！这些食物和平时外面卖的差不多，一份大概就是10块人民币，49铢。泰国就这下好，虽然这些活动可能有时候要库邦券，但价钱并不会差得太远。是，你看带这么多狗来哦，好玩。这个活动允许带宠物，所以很多人都带了自己家的狗来，好可爱。เราจะแข่งรอบนี้เนี่ยเป็นรอบสุดท้ายใช่ครับแต่ถ้าฟีดแบ็กดีพี่ทักเพิ่มรอบ3ไหมถ้ามีเพิ่ม喝啤酒比赛正在招募，
一个人120泰铢就是21元人民币。喝赢的有奖励哦。แม่เดินมาอย่างมั่นใจตัวแทนจากพัฒนามีไหมมาแข่งได้นะครับนอกเวลางานแล้วนะครับเป็นเวลาพักผ่อนแล้วก็ดื่มได้บางคนจะไม่